เพื่อนๆ Hello everyone welcome to my channel วันนี้นะคะเพื่อนๆจะมากินมาม่าเกาหลีค่ะรสเผ็ดจัดแซ่บรสนี้ค่ะเห็นเพื่อนๆกินโชว์ทาง YouTube นะคะเลยอยากลองชิมดูค่ะว่าจะเผ็ดแซ่บขนาดไหนกินเลยค่ะนี่ค่ะหน้าตาก็ดูน่าเผ็ดอยู่นะจะเผ็ดเท่าส้มตำปูปลาร้าไหมมาลองชิมเลยค่ะเส้นซอสวัฒนจ้ะเส้นนุ่มมากครับอากาศหนาวมากค่ะซิดนีย์วันนี้สองพี่น้องไปโรงเรียนค่ะเผ็ดค่ะเผ็ดจริงๆรสแซ่บมากเส้นเหนียวนุ่มมากค่ะเผ็ดส้มคำล่ำลือเลยค่ะจะกินหมดไหมครับไม่ได้เติมอะไรลงไปนะคะมีแค่ซอสของเขาค่ะปากเริ่มแดงแล้วค่ะเพื่อนๆลองซื้อมาลองชิมดูนะคะรสนี้ค่ะเผ็ดจริงๆค่ะเผ็ดมาก very spicy ค่ะ
Korean noodle very spicy.มาม่าแก้หนาวค่ะวันนี้อากาศข้างนอกทั้งฝนตกทั้งหนาวกินต่อค่ะเผ็ดเผ็ดกว่าส้มตำปูปลาร้าจริงๆค่ะvery spicy ค่ะ Korean noodle so spicy แต่เส้นของเขาจะอร่อยค่ะเหนียวนุ่มมาก
ไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดมาก เหลือแค่นี้ค่ะ ไม่ไหวจริงๆ เผ็ดจริงๆค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนขอบคุณค่ะ